คุณรู้จักเขาดีใช่ไหมครับชายร่างท้วมในชุดเอี้ยมสีแดงหมวกสัญลักษณ์ตัว M และหนวดที่เป็นเอกลักษณ์เราเรียกเขาว่าฮีโร่ผู้ช่วยเจ้าหญิงจากเงื้อมือของมังกรใจร้ายมาตลอด40 ปีแต่ถ้าผมบอกคุณว่าภายใต้รอยยิ้มและเสียงตะโกน It's me, Mario ชายคนนี้อาจจะเป็นอาชญากรที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์วิดีโอเกมวันนี้แจ๊สหล่อจะพาคุณไปขุดคุยรหัสลับที่ถูกซ่อนไว้ในคู่มือเกมยุค 80 เรื่องราวของอิฐทุกก้อนที่คุณทุบและชะตากรรมของอาณาจักรเห็ดที่ถูกบิดเบือนเตรียมตัวให้ดีครับเพราะมาริโอที่คุณรู้จักอาจไม่มีอยู่จริงเราเริ่มจากความจริงที่ถูกบันทึกไว้ในคู่มือเกม Super Mario Bros 1985 เวอร์ชั่นแรกสุดกันก่อนครับนี่ไม่ใช่ทฤษฎีที่แฟนคลับมโนขึ้นมาเองนะครับแต่มันคือ Official Law ที่ระบุไว้ในหน้าฉบับดั้งเดิมในหน้านั้นระบุไว้ชัดเจนว่าเมื่อบาวเซอร์บุกอาณาจักรเห็ดเขาไม่ได้แค่จับตัวเจ้าหญิงไปแต่เขาใช้เวทมนต์ดำที่ร้ายกาจสาปชาวเมืองโทษทุกคนให้กลายเป็นก้อนหินกลายเป็นก้อนอิฐและกลายเป็นหญ้าหางม้า Horse Tail Plant ที่วางเกลื่อนกลาดอยู่ตามฉากหยุดและใช้จินตนาการตามผมดูนะครับอิฐทุกก้อนที่คุณเห็นในเกมไม่ใช่วัสดุก่อสร้างแต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่มีลมหายใจพวกเขามีความรู้สึกมีครอบครัวแต่ถูกขังอยู่ในร่างที่แข็งทื่อเฝ้ารอให้ฮีโร่มาช่วยแก้คำสาปแต่สิ่งที่มาริโอทำคืออะไรเขาวิ่งมาแล้วใช้หมัดกระแทกไปที่หัวของชาวเมืองเหล่านั้นอย่างเต็มแรงจนพวกเขากลายเป็นเศษผงแตกละเอียดในคู่มือบอกว่าทุกครั้งที่คุณทุบอิฐคุณจะได้คะแนนแต่ไม่มีบรรทัดไหนเลยที่บอกว่าชาวเมืองเหล่านั้นจะฟื้นคืนชีพกลับมาได้หลังจากอิฐแตกกระจายไปแล้วนั่นหมายความว่าตลอดการเดินทางผ่านด่าน1ถึงด่าน8มาริโอไม่ได้กำลังสะสมแต้มแต่เขากำลังกวาดล้างประชากรที่เหลืออยู่ของอาณาจักรเห็ดไปตลอดทางถ้าเขาคือผู้กอบกู้จริงๆทำไมเขาถึงไม่หาทางสลายคำสาปให้พวกเขากลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมหรือจริงๆแล้วผลประโยชน์จากเห็ดและเหรียญที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของชาวเมืองมันมีค่ามากกว่าชีวิตเพื่อนร่วมโลกสำหรับเขากันแน่นอกจากเรื่องอิฐแล้วพฤติกรรมของชายคนนี้ก็น่าสงสัยไม่แพ้กันเราต้องย้อนกลับไปดูจุดกำเนิดของเขาในชื่อ Jumpman ในเกม Donkey Kong ปี 1981 ตำนานกระแสหลักบอกว่าลิงยักษ์ลักพาตัวแฟนสาวของเขาไปแต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ในคู่มือการเล่นของ Nintendo ระบุไว้ว่า Donkey Kong คือสัตว์เลี้ยงของ Jumpmanแต่มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่อบอุ่นครับจัมแมนทารุณกรรมลิงตัวนี้อย่างหนักทั้งกักขังและใช้งานจนมันทนไม่ไหวและต้องหนีออกมาการลักพาตัวเลดี้พอลลีนแท้จริงแล้วคือการล้างแค้นของสัตว์ที่ถูกทำร้ายไม่ใช่การรุกรานที่ไร้เหตุผลและที่น่าขนลุกที่สุดคือสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคต่ออย่าง Donkey Kong Jr. ในเกมนี้มาริโอไม่ได้เป็นพระเอกนะครับแต่เขาทำหน้าที่เป็นผู้คุมคุกเขาขังพ่อลิงไว้ในกรงเหล็กยืนถือแส้และคอยปล่อยสัตว์ร้ายออกมาทำร้ายลูกลิงที่พยายามจะมาช่วยพ่อของมันนี่คือครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ที่มาริโอปรากฏตัวในฐานะวายร้ายอย่างเป็นทางการเขาสนุกกับการเห็นครอบครัวสัตว์ป่าต้องพรากจากกันด้วยเหตุนี้นักจิตวิทยาและนักทฤษฎีเกมหลายคนจึงมองว่ามาริโอมีลักษณะชัดเจนของโซเชียลพาธคือสภาวะที่ไร้ซึ่งความเห็นใจต่อผู้อื่นเขามองโลกเป็นเพียงเกมที่ต้องชนะเขาสามารถยิ้มแย้มและชูนิ้วโป้งให้กล้องในขณะที่วินาทีก่อนหน้าเขาเพิ่งจะเหวี่ยงเต่าลงเหวหรือสละชีวิตโยชิเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดเพื่อให้ตัวเองรอดชีวิตสำหรับมาริโอความเจ็บปวดของคนอื่นคือบันไดและเสียงกรีดร้องของศัตรูก็เป็นเพียงแค่ดนตรีประกอบชัยชนะของเขาเท่านั้นแต่ทฤษฎีที่น่าขนลุกที่สุดไม่ได้มาจากแฟนเกมคนไหนครับแต่มันมาจากปากของชายผู้ให้กำเนิดมาริโออย่างชิเงรุ มิยาโมโตะ
มิยาโมโตะเคยให้สัมภาษณ์ไว้ในประเด็นที่น่าตกใจว่าจริงๆแล้วมาริโอและเพื่อนๆรวมถึงเหล่าวายร้ายอย่างบาวเซอร์ไม่ได้มีความเกลียดชังกันจริงๆแต่พวกเขาเป็นเหมือนคณะละครสัตว์หรือกลุ่มนักแสดง casting troupe ลองหยุดคิดตามผมดูนะครับถ้าสภาวะฮีโร่ที่เราเห็นเป็นเพียงบทบาทที่ถูกจัดฉากขึ้นมานั่นหมายความว่าความตายของชาวเมืองเห็ดการถูกลักพาตัวของเจ้าหญิงหรือแม้แต่ความเจ็บปวดของดองกี้กองที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้มันอาจเป็นการสมรู้ร่วมคิดเพื่อสร้างภาพลักษณ์ฮีโร่จอมปลอมให้ชายที่ชื่อมาริโอมิยาโมโตะเปรียบเปรยว่าพวกเขาก็เหมือนตัวการ์ตูนป๊อปอายที่วันนี้รับบทศัตรูพรุ่งนี้อาจจะไปตีกอล์ฟด้วยกันหรือวันมะรืนก็มาแข่งรถโกคาร์ทกันอย่างสนุกสนานแต่นี่แหละครับคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกที่ทุกอย่างคือการแสดงมาริโอคือคนที่กุมอำนาจสูงสุดในฐานะตัวเอกเขาสามารถสั่งให้ใครตายก็ได้สั่งให้ใครถูกขังก็ได้เพื่อให้บทละครเรื่องนี้ดำเนินต่อไปตามความปรารถนาของเขามันคือ Infinite Loop หรือนรกที่วนลูปที่ศัตรูต้องยอมถูกเหยียบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพียงเพื่อให้ชายในชุดสีแดงคนนี้ได้รับเสียงตบมือจากคนทั้งโลกมาริโอที่เราเห็นอาจไม่ใช่คนซ่อมท่อผู้กล้าหาญแต่เขาคือพระเจ้าในโลกใบเล็กๆที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อสนองตัณหาในการเป็นฮีโร่ของตัวเองเท่านั้นแต่ท่ามกลางทฤษฎีสมคบคิดและความลับที่น่าขนลุกเหล่านี้มีสิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยครับนั่นคือความสุขที่ผู้ชายคนนี้มอบให้กับคนทั้งโลกมาตลอด4 ทศวรรษสำหรับเด็กชายคนหนึ่งในยุค 80 มาริโอคือประตูบานแรกที่พาเขาไปสู่อาณาจักรแห่งจินตนาการสำหรับพ่อแม่หลายคนมาริโอคือสะพานที่เชื่อมความสัมพันธ์ให้พวกเขาได้นั่งหัวเราะไปกับลูกๆในวันหยุดและสำหรับใครหลายคนที่กำลังเผชิญกับวันที่เลวร้ายเสียงดนตรีอันสดใสและคำพูดที่ว่า Here we go ก็เป็นเหมือนกำลังใจเล็กๆที่บอกเราว่าลุกขึ้นสิลองใหม่อีกครั้งประตูบานต่อไปอาจจะมีชัยชนะรออยู่มาริโออาจจะทุบอิฐนับพันก้อนแต่เขาก็สร้างรอยยิ้มนับล้านรอยเขาอาจจะเป็นนักแสดงในคณะละครสัตว์ของมิยาโมโตะแต่นักแสดงคนนี้แหละครับที่ทำให้วิดีโอเกมไม่ได้เป็นเพียงแค่ของเล่นแต่กลายเป็นวัฒนธรรมและความทรงจำล้ำค่าของมนุษยชาติไม่ว่าความจริงเบื้องหลังความลับของอาณาจักรเห็ดจะเป็นอย่างไรหรือมาริโอจะมีด้านมืดที่ซ่อนอยู่แค่ไหนแต่สุดท้ายสิ่งที่เราจดจำได้ดีที่สุดไม่ใช่จำนวนศัตรูที่เขาเหยียบย่ำแต่คือความรู้สึกมหัศจรรย์ในครั้งแรกที่เรากระโดดข้ามเหวได้สำเร็จและคว้าธงชัยมาครองและคุณล่ะครับมาริโอในความทรงจำของคุณเป็นฮีโร่แบบไหนหรือเขามอบความสุขตอนไหนให้คุณบ้างคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวความประทับใจของคุณได้ที่ Just Law นะครับเพราะบางครั้งความลึกลับก็เป็นเพียงสีสันแต่รอยยิ้มที่คุณได้รับต่างหากคือความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเราในวันนี้สวัสดีครับ